วันที่30 กันยายนเป็นวันอันดับที่64แห่งระยะการเข้าพรรษาพุทธศักราช2512ในวันนี้จะได้กล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมประยุกต์ต่อในครั้งที่แล้วมาได้พูดถึงธรรมประยุกต์ในแง่ที่ว่าจะต้องทำให้มีธรรมะอยู่ที่เนื้อที่ตัวโดยให้สังเกตจากหัวข้อที่ว่ามีความรู้เข้าขั้นมีการปฏิบัติเข้าขั้นมีภูมิของจิตเข้าขั้นซึ่งแสดงถึงการที่มีอยู่จริงอยู่ที่เนื้อที่ตัวความรู้เข้าขั้นไม่ใช่รู้พระไตรปิฎกแต่รู้พอที่จะแต่เพียงแต่รู้พอที่จะกำจัดความยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติเข้าขั้นก็เหมือนกันไม่ใช่ปฏิบัติหมดทุกระบอบทุกกลุ่มของกรรมฐานที่ปัจจุบันแต่ว่าปฏิบัติอยู่ในลักษณะที่ความยึดมั่นถือมั่นมันไม่อาจจะเกิดได้ในภูมิของจิตเข้าขั้นนั่นก็หมายถึงจิตอยู่ในสภาพที่ความยึดมั่นถือมั่นเกิดยากที่สุดจนกระทั่งถึงไม่เกิดต้องทำได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่ามีธรรมะอยู่ที่เนื้อที่ตัวแล้วเราก็เรียกว่าธรรมประยุกต์คือการประกอบธรรมะเข้าที่เนื้อที่ตัวทีนี้ในวันนี้จะได้พูดถึงธรรมประยุกต์ในลักษณะที่จะต้องประกอบธรรมะให้ถูกฝาถูกตัวไอ้เรื่องถูกฝาถูกตัวนี่เป็นเรื่องสำคัญคือเป็นปัญหาทั่วไปที่มีอยู่ในเวลานี้แต่คนทั่วไปที่ตั้งใจจะปฏิบัติธรรมในศาสนาของตนแต่แล้วมันไม่มีการประยุกต์หรือประยุกต์ก็ไม่ถูกฝาถูกตัวก็เข้าใจผิด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคำพูดก็ประยุกต์ผิดแล้วคือไม่เข้าใจถ้อยคำเหล่านั้นอย่างถูกต้องมันก็เลยถือความหมายผิดมันก็เลยผิดยิ่งกว่าที่จะไม่ถูกฝาถูกตัวมันกลายเป็นถึงกับว่าไม่มีฝาไม่มีตัวเลยซ้ำไปก็เลยไม่ต้องทำอะไรกันธรรมะในฐานะที่เป็นเครื่องมือก็เลยเป็นมันหมดไม่เคยพบกันกับธรรมะเหล่านี้หรือใช้ธรรมะเหล่านี้สำหรับคำพูดที่ว่าถือความหมายผิดหรือประยุกต์คำพูดนั้นผิดความหมายตัวอย่างเช่นคำว่ามารกับพระหรือพระกับมารก็ตามใจแล้วถือพูดพุทธบริษัทนี่แหละเอามารไปไว้ที่ตัวยักษ์ตัวมารเป็นสัตว์ดุร้ายรูปร่างน่ากลัวเหมือนกับที่เราพูดกันอยู่ แล้วก็เอาพระไปไว้ที่พระพุทธเจ้าในลักษณะที่เป็นบุคคลคือบุคคลมีรูปร่างงดงามอย่างนั้นประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ32อย่างนั้นอยู่ในอินเดีย เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเดี๋ยวนี้ท่านก็นิพพานเข้านิพพานจะอยู่เมืองนิพพานแล้วพุทธบริษัทก็เอาคำว่าพระในความหมายอย่างนี้เอามารในความหมายอย่างนี้ อย่างนี้มันเรียกว่าเป็นเด็กอมมือหมายความว่าถูกก็ถูกอย่างเด็กอมมืออยู่ในขั้นเบื้องต้นมากเกินไปไม่เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านต้องการหรือท่านเล็งถึงอย่างในบทว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมน่าจะมากอดแข้งกอดขาเราอยู่แต่ถ้าไม่เห็นธรรมก็ไม่ชื่อว่าเห็นเราคำว่าพระนั้นมันหมายถึงอะไรลองคิดดูธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลแล้วก็ไม่รู้จักตายไม่รู้จักเข้านิพพานนั่นพระพุทธเจ้าจริงนั้นไม่รู้จักเข้านิพพานยังมีอยู่ตลอดกาลคู่กันกับสิ่งที่เรียกว่าโลกหรือทั้งหมดก็ยังมีสิ่งที่มีชีวิตคิดนึกได้คือคนอยู่แล้ว
ธรรมะก็ยังมีอยู่เรื่อยปรากฏอยู่เรื่อยแม้คนหมดไปโลกหมดไปไอ้ธรรมะก็อยู่ในฐานะที่ไม่ปรากฏก็เราไม่รู้จักตายไม่รู้จักข้านิพพานต้องรู้จักพระในลักษณะอย่างนี้จึงจะเรียกว่าธรรมประยุกต์มาในขั้นตั้งต้นคือเกี่ยวกับคำพูดทีนี้ก็มาถึงคำว่ามารมีรูปเหมือนที่เขียนฝาผนังโบสถ์มันมารของเด็กๆพระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงมารในพุทธภาษิตอยู่มากครั้งมากแห่งไปอ่านดูในพุทธประวัติแต่ความหมายนั้นก็อย่างเดียวกันอีกคือมันไม่ใช่ตัวคนจะเป็นกายเนื้อหรือกายทิพย์หรือกายก็ตามมันไม่ใช่ตัวคนอย่างนั้นแต่มันเป็นธรรมะฝ่ายตรงกันข้ามกับไอ้ที่เรียกว่าพระเมื่อที่ธรรมะหมายที่เรียกว่าเห็นแล้วเป็นเห็นตถาคตที่ธรรมะที่ตรงกันข้ามนั่นแหละมันคือมารครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นชั้นบุรพาจารย์นมนานจำแนกมารไว้เป็น5ปัญจมาเรวมารทั้ง5เนี่ยมีคำสวดเป็นคำกลอนอุกิเลสมารนขันธมารมัจจุมารนี่ก็เทวปุตตมารอาภิสังขารมารเป็น5มารการแจกมารเป็น5อย่างนี้มันก็ยังไม่เคยพบในพุทธภาษิตแต่ก็เป็นที่เชื่อถือได้หรืออาจจะมีในพุทธภาษิตที่ผมยังไม่เคยพบข้อนี้จะไม่วินิจฉัยจะวินิจฉัยไอ้ตัวมารทั้ง5นั่นดีกว่าถ้าเราไม่รู้จักไอ้ตัวมารทั้ง5ที่ถูกต้องอย่างเดียวกับพระในลักษณะที่เรียกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนะเราไม่อาจจะกำจัดมารผู้นี้อาจจะเอาธรรมะประยุกต์เพื่อทำลายมารได้ให้ธรรมะประยุกต์ที่ต้องถูกขวาถูกตัวอย่าลืมว่าต้องถูกขวาถูกตัวต้องมีฝ่ายที่จะกำจัดมารแล้วก็ต้องมีมารจริงๆแล้วก็เล่นงานมารนั้นเข้าไปเมื่อได้ฉีดดีๆเข้าไปที่มดแมลงมันต้องจริงเป็นเรื่องจริงแล้วก็ถูกฝาถูกตัวอย่างนั้นมันจึงจะมีประโยชน์เมื่อมีปลวกมีมดมีแมลงก็ฉีดยาปราบแมลงนั่นก็ไปที่ตัวแมลงมันก็ถูกเรื่องถูกฝาถูกตัวนี่เพราะเราเห็นให้รู้จักอยู่เห็นอยู่ซึ่งตัวแมลงแล้วก็ใส่ยาปราบแมลงนั้นลงไปที่ตัวแมลงนี่เรียกว่า
ถูกฝาถูกตัวเมื่อไอ้สิ่งที่เรียกว่ามารไม่รู้อยู่ที่ไหนถ้าแถมไอ้สิ่งที่เรียกว่าพระก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนที่เป็นตัวจริงมันเป็นแต่ในความฝันในความคาดกันในความว่าเอาเองโดยปากก็เลยไม่มีการกระทำที่ถูกฝาถูกตัวเราต้องเอามารมาได้ซะก่อนเราจึงเอาธรรมะประยุกต์เข้าไปที่มารเมื่อที่เราใส่DDTลงไปที่มดแมลงขอให้ทำจำกัดความทั่วไปในเบื้องต้นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่ามารเนี่ยมันสรุปอยู่ที่คำเดียวคือความคิดหรือความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาไอ้ความคิดก็คือความรู้สึกก็คือความคิดหมายถึงมันเกิดขึ้นในใจในความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนานั่นคือมารเพราะว่าความรู้สึกที่นี้เกิดขึ้นเมื่อไรแล้วมันก็เดือดร้อนถ้าว่าจะนั่งก้นไม่ติดพื้นเสมอไปในอย่างมากที่สุดก็ทำให้กระวนกระวายแต่เราพ่ายแพ้แก่มารที่มันเกิดขึ้นมาในใจได้แล้วเราไม่สามารถจะหยุดมันได้ที่ทำไมต้องแก่กับความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาที่เรียกว่ามารนี่ออกไปตั้ง5 อย่างก็เพื่อง่ายแต่การประยุกต์นั่นเองเป็นว่ารู้จักว่ามดแมลงชนิดไหนที่ใช้ยาปราบแมลงสูตรไหนเนี่ยมันก็ต้องได้ดีกว่าที่ไม่รู้จับแยกหรือจำแนกออกไปอย่างนี้นี่คือเราจึงจำแนกมารเป็นกิเลสมารขันธมารมัจจุมารเทวปุตตมารสังขารมารอย่างน้อยก็5 แขนงที่มันจะก่อให้เกิดความรู้สึกกระวนกระวายไม่พึงปรารถนากิเลสมารอันแรกก็คือกิเลสโดยตรงที่เราพูดถึงกันมามากแล้วโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิตยะขี้คลาดขี้กลัวอะไรตามใจเป็นเรื่องกิเลสโดยตรงนี่เป็นมารเกือบจะไม่ต้องอธิบายอะไรกันแล้วมันก็ให้เกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาทั้งนั้นคือร้อนเราผ่านไปได้นี่เรามาถึงขันธมารขันธ์นี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือกายกับใจที่ประกอบกันเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นมารให้เกิดความรู้สึกที่รบกวนไม่พึงปรารถนาเป็นอย่างผมอย่างนี้เดี๋ยวนี้ลำบากเรื่องขันธมารอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะเรื่องความอ่อนเพลียเมื่อมีความอ่อนเพลียมันก็ทำอะไรไม่ได้
หรือรู้สึกไม่สบายเพราะว่าไอ้ขันธ์เนี่ยเกิดเป็นมารเพราะมันไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาจะเกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมาคือความทุกข์หรือว่าเกิดความรู้สึกชนิดที่เป็นกิเลสขึ้นมาอีกก็ได้แต่มันมีมูลมาจากการที่ร่างกายล้วนๆมันเกิดเป็นอุปสรรคขึ้นมาไม่ได้เล็งถึงกิเลสโดยตรงถึงคุณที่ยังหนุ่มๆเนี่ยมันก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในบางคราวให้ร่างกายเนี่ยมันเป็นมารอย่างคนหนุ่มที่ร่างกายสมบูรณ์มันก็ชวนให้เกิดความรู้สึกที่เป็นกิเลสเนี่ยเพราะว่าในตัวคนมันก็มีตอมแกลนต่างๆที่ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นกิเลสขึ้นมาต่อหนึ่งถ้าอยากมีร่างกายชนิดนั้นก็จะไม่มีกิเลสได้มีคนสัตว์บางจำพวกเกลียดร่างกายชนิดนั้นจึงตั้งอธิษฐานจิตเป็นพรหมที่ไม่มีร่างกายเรียกว่าอารูปประพรหมในสุดท้ายเขาไม่ต้องการจะมีร่างกายก็เนื่องมาจากที่ว่าสังขารร่างกายนี่มันจะอยู่ในสภาพที่เป็นอุปสรรคหรือมารโดยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมาไอ้มารมันก็มาอยู่ที่ตรงนี้ความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาที่มีมูลมาจากร่างกายล้วนๆนี่ต่อไปเราถึงมัจจุมารความตายถ้ามันตายลงไปก็เรียกว่ามันเป็นอุปสรรคโดยเฉพาะที่ว่าไม่มีโอกาสที่จะทำความดีหรือสิ่งที่เราปรารถนาแต่ที่นี่แม้ยังไม่ทันจะตายเนี่ยมันก็เป็นมารเพราะเรากลัวตายอยู่ทุกเวลากลัวตายที่เป็นเหตุให้ทำอะไรไม่ได้ก็มีอยู่มากนี่มันมีมูลมาจากความตายเพียงแต่นึกขึ้นมาก็เกิดปัญหาเรื่องความตายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นทำเป็นอุปสรรคก็เรียกว่าเป็นมารนั้นไอ้ขันธมารนี่เราไม่ได้หมายถึงตายยังเป็นอยู่มันเป็นอุปสรรคแต่ความตายนี่เรื่องถึงภาวะความตายที่จะเกิดแก่ขันธ์เหล่านั้นหรือได้เกิดอยู่ก็ตามมันเป็นมารทุกคนเกลียดกลัวความตายเกลียดกลัวพยามัจจุราชมันก็เป็นปัญหารบกวนจิตใจสร้างความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมาจากความตายจากสิ่งที่เรียกความตายความตายธรรมดาก็เป็นมารอย่างนี้เรื่องความตายที่มีความหมายสูงขึ้นไปความตายทางจิตทางวิญญาณมีความล้มเหลวของการกระทำที่ดีที่งามมัน
ก็เป็นมารเรียกว่ามัจจุมารความตายด้วยกันทั้งนั้นทีนี้ก็มาถึงไอ้เทวปุตตมารไอ้เทวบุตรนี่เราได้รับคำอธิบายไปในทางที่เป็นบุคลาธิฐานเดียวกับคำว่ามารที่เขียนฝาผนังโบสถ์นี่คำว่าเทวบุตรก็อย่างเดียวภาพเขียนผนังโบสถ์ที่เป็นพวกเทวดาเทวดาให้โทษแล้วก็เรียกว่าเทวปุตตมารในคนที่เชื่อเทวดาเชื่อผีเชื่อโชคเชื่อเคราะห์เชื่อกรรมเชื่อลางไม่ใช่เชื่อกรรมมันก็ยกให้เทวปุตตมารหมดผมว่ายังไกลนักเอาที่มันใกล้ๆหรือที่ถูกความหมายก็คืออุปสรรคที่เกิดมาจากสังคมอันธพาลระบุจิกโกจิกเกียอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าคำว่าเทวะนี่มันแปลว่าผู้เล่นสนุกผู้ไม่เอาการเอางานผู้มีแต่เล่นสนุกคำว่าเทวะที่มาจากรากศัพท์วัตถิวะแปลว่ารุ่งเรืองก็ได้แปลว่าเล่นหัวก็ได้ไอ้รุ่งเรืองก็ไม่ใช่หมายความว่ารุ่งเรืองที่ถูกต้องคือมันรุ่งเรืองเพราะว่ามันมีอะไรที่เรียกว่าบุญทำให้ไม่ต้องทำการทำงานเล่นหัวได้ตลอดเวลาไอ้เทวดาที่เขียนฝาผนังโบสถ์มันก็มีความหมายอย่างนั้นคือไม่ต้องทำการทำงานอะไรนอกจากเล่นหัวกันระหว่างเพศระหว่างอะไรตลอดเวลาถ้าจอมเทวดาในทางนี้ก็คือพวกสวรรค์ชั้นปรินิมมิตวัสวัตตีเล่นหัวตลอดเวลาโดยมีคนอื่นมาช่วยให้ความสะดวกอย่างยิ่งเขาเรียกว่าปรินิมมิตวัสวัตตีปรินิมมิตเราผู้อื่นทำให้ผู้อื่นนิรมิตให้คือมีคนคอยให้ความสะดวกอย่างยิ่งขึ้นไปอีกไอ้ตัวก็มีโอกาสเล่นหัวถ้าคุณอ่านพุทธประวัติอย่างนิยายคุณก็จะได้อ่านว่าพญามารนี่มาจากชั้นปรนิมมิตวสวัตตีที่สร้างกิริเนศขึ้นมาเข้ามาถ้าถอดบุคลาธิฐานในสร้างกิริเนศก็คือผู้คอยอำนวยความสะดวกให้เทวดาชั้นนี้มันเล่นหัวได้สูงสุดที่เราอย่าไปเอาตัวบุคคลเราไปเอาตัวความหมายคือความหมายที่หมายถึงผู้เล่นหัวตามใจตัวเองสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาซึ่งคนพวกหนึ่งเขาเรียกนี่คือผู้มีบุญผู้เสวยบุญนี่คำว่าเทวดานี่ก็หมายตั้งอย่างนี้เทวดาในสวรรค์เทวดาในมนุษย์คือพวกพระราชาพวกกษัตริย์พวกพระราชานี่ก็ถูกสมมติเป็นสมมติที่เทวดานี่ยังตลอดเลยไปถึงพระอรหันต์
วดาพระอรหันต์นี่หมายถึงไม่มีความทุกข์เท่านั้นเองรุ่งเรืองอยู่ด้วยไม่มีความทุกข์อย่างบริสุทธิ์ส่วนเทวดาในสวรรค์นั้นมันรุ่งเรืองอยู่ด้วยกามารมณ์ไม่มีความทุกข์แต่ว่าด้วยความหลงที่เทวปุตตมารคำนี้หมายถึงไอ้เทวดาชนิดที่รุ่งเรืองอยู่โดยการเล่นหัวที่เป็นไปด้วยความหลงอันระบุทิฏโขทิฏฐิถูกต้องที่สุดถ้าอุปสรรคอันตรายใดๆเกิดมาจากสังคมอันธพาลไม่เรียกว่าเทวปุตตมารทั้งนั้นมีการกระทบกระทั่งของสังคมอันธพาลเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นในใจของเราไม่ยกเว้นใครนะอย่าว่าแต่จะอยู่ที่บ้านไม่อยู่ที่วัดเป็นพระเป็นเณรนี่ก็ยังถูกเบียดเบียนด้วยเทวดาพวกนี้เรียกว่าเทวปุตตมารเทวบุตรเทวดานี่มาเป็นมารให้เกิดความรู้สึกอันไม่พึงปรารถนาเกิดความทุกข์ความกระวนกระวายที่อันสุดท้ายเรียกว่าอภิสังขารมารนี่ก็คือกรรมผลกรรมความที่ต้องไปตามผลกรรมดีขั้นท่านทำไม่ดีไปติดคุกติดตารางก็เรียกว่าอันนั้นมันเป็นมารขึ้นมาจะเป็นผลกรรมหรือว่าเราจะต้องมีกรรมพันธุ์มีอะไรเป็นไปตามกรรมด้วยความยากลำบากนี่ก็เรียกว่าผลกรรมเป็นมารหรือกำลังเสวยผลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เป็นเปรตเป็นนรกเดรัจฉานอสุรกายอยู่ก็เรียกว่ามันเป็นมารเปรตคือผลกรรมที่ร้อนใจเดรัจฉานคือผลกรรมที่โง่นรกคือผลกรรมที่ร้อนใจเดรัจฉานคือมันโง่เปรตคือหิวกระหายอสุรกายคือกลัวในฐานะที่มันเป็นผลกรรมมันก็เรียกว่ามารได้แต่ว่าเอาตัวกรรมเป็นมารเลยก็ได้เพราะมันเป็นความกว้างมันมีมูลมาจากกรรมมันจึงมีผลกรรมมีผลกรรมแล้วมันก็ทรมานเราถ้าเราต้องเป็นไปตามกรรมก็คือเราอยู่ในอำนาจของมารคือกรรมนี้จะเป็นกรรมดำหรือกรรมขาวก็ตามใจมันป้องกันไม่ให้นิพพานทั้งนั้นมันต้องเพิกถอนกรรมดำกรรมขาวกรรมดีกรรมชั่วกรรมอะไรหมดทุกกรรมจนอยู่เหนือกรรมซึ่งอาจจะทำได้ด้วยกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวคืออริยมรรคมีองค์8เอาละคนที่เราจะมองดูกันแต่ในแง่ที่มันเป็นมารถ้ากรรมหรือผลกรรมที่นี้มาถึงแล้วความรู้สึกอันไม่พึงปรารถนาก็จะเกิดขึ้นในใจเราแล้วก็ทรมานเรานี่มันจะมาจากแง่ไหนมุมไหนใน5 มุมนั้นแล้วมันก็เรียกว่ามารทั้งนั้นแหละคือความรู้สึกอันไม่พึงปรารถนาเราต้องเอามารชนิดนี้มาแล้วฉีดDDTเข้าไปให้ฉีดยาฆ่ามารนี้เข้าไปจะเรียกว่าโดยสมมติว่าDDTฉีดเข้าไปที่ตัวมารนั้นยาฆ่ามารนี่คือธรรมะที่แท้จริงที่เป็นเครื่องมือ
ที่เราพูดกันมาตั้งมากมายในธรรมะในฐานะที่เป็นเครื่องมือที่จะฆ่ามารมีรูปโครงอยู่ในรูปของโทษจง7 ประการซึ่งจะสำเร็จได้โดยการเจริญสติปัฏฐาน4ในรูปของอานาปานสติ16 ขั้นคุณก็สวดมนต์บทนี้อยู่ทุกวันเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญทำมากแล้วย่อมทำสติปัฏฐาน4ให้สมบูรณ์สติปัฏฐาน4บุคคลเจริญทำมากแล้วย่อมทำโพชฌงค์7ให้บริบูรณ์โพชฌงค์7อันบุคคลเจริญทำมากแล้วย่อมทำวิชาวิมุตติให้บริบูรณ์นี่คือพ้นมารวิมุตติคือพ้นจากมารเมื่อว่าเอายาปราบมารจิตเข้าไปโดยตรงมันก็คือทำอานาปานสติหรือสติปัฏฐาน4ให้มันมีอยู่ที่เนื้อที่ตัวมันก็จะถูกฝาถูกตัวคือมารอยู่ที่ไหนก็ใส่ยาฆ่ามารเข้าไปที่นั่นมารเกิดจากจิตใจอยู่ในจิตใจหรือว่าอยู่ที่ส่วนไหนของจิตใจของพวกอกุศลเจตสิกกลุ่มไหนมันก็ใส่ยาฆ่ามารเข้าไปที่นั่นเมื่อเจริญสติปัฏฐานที่ทำให้เป็นโพชฌงค์ได้คือเจริญถูกต้องทำได้ถูกต้องแล้วก็มีโพชฌงค์ขึ้นมาได้ในตัวสติปัฏฐานนั้นมันก็เป็นยาฆ่ามารขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิเลสมารซึ่งเป็นวัตถุประสงค์โดยตรงสำหรับธรรมะที่จะฆ่าหรือจะปราบมันมีกิเลสอย่างไรก็ต้องรู้แล้วก็เจริญสติปัฏฐานในลักษณะที่ประกอบอยู่ด้วยองค์ของแห่งโพชฌงค์เรื่อยไปจนกว่ามันจะสูญสิ้นไปเราเป็นอยู่อย่างถูกต้องทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเราเป็นอยู่อย่างถูกต้องคือประกอบด้วยธรรมทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีมันก็ใส่ยาไว้ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเนี่ยไอ้มดปลวกแมลงมันเกิดไม่ได้หรือมันตายไปจะเป็นอานาปานสติอยู่กิเลสไม่มีโอกาสจะเกิดคิดดูถ้าเจริญอานาปานสติถูกวิธีอยู่กิเลสไม่มีโอกาสไม่มีช่องไม่มีเนื้อที่จะเกิดเมื่อเรารู้ว่าเรามีกิเลสอะไรเป็นปัญหาหรือเป็นมารโดยเฉพาะก็ต้องรู้จักหรือต้องรู้สึกอยู่ให้มันเป็นอะไรเป็นฝ่ายหนึ่งขึ้นมาเป็นคู่ประปักษ์ฝ่ายหนึ่งขึ้นมาทีเดียวอย่าทำคลุมไปว่านี่ทำแล้วมันแก้กิเลสทั้งหมดเลย
มันก็ได้เหมือนกันแหละเป็นสำหรับคนที่ขี้เกียจก็ตีคลุมว่าทำไปเรื่อยมันก็แก้กิเลสทั้งหมดไม่ใช่ใจดีกว่านั้นมันก็ควรจะรู้ว่ามันเป็นกิเลสอะไรที่เป็นเจ้าเรือนที่มีมากแล้วก็ต้องเอากิเลสนั่นมาก่อนเสมอสำหรับการเจริญกรรมฐานมองเห็นกิเลสอยู่ก็เป็นอย่างนั้นรบกวนอย่างนั้นก็เลยเลือกกรรมฐานที่มันถูกเรื่องหรือในวิธีที่มันถูกเรื่องเราจะต้องให้มันถูกเรื่องอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนี่เรียกอานาปานสติไม่ใช่ว่าทำวันหนึ่งครั้งหนึ่งเหมือนกับกินยาวันละ3 หนมันต้องเป็นการควบคุมรู้สึกรู้ดูแลอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเราระวังตัวทุกลมหายใจเข้าออกตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปีนั่นเพื่อทำให้จริงยิ่งขึ้นตามนี้เขาจึงเอามาหัดทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมากเป็นพิเศษในบางโอกาสบางเวลาที่จะทำได้ที่จริงว่าทำได้ตลอดเวลากินเวลากินเวลานอนเวลาอาบเวลาถ่ายเวลาอะไรก็ตามต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นได้เดินยืนนั่งนอนนี่ก็ทำได้ตลอดเวลาไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นได้ทำในลักษณะต่างๆกันการที่เอามาทำอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าออกนี่เรียกว่ามันอยู่ที่เนื้อที่ตัวแล้วก็ถูกฝาถูกตัวอย่างยิ่งเช่นนี่ปกติถูกรบกวนด้วยกิเลสประเภทราคะหมายถึงความรักระหว่างเพศโลภะหมายถึงความรักที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสมมติว่ามีกิเลสประเภทราคะเกี่ยวกับเพศมันก็พิจารณาดูโทษของมันดูความรบกวนของมันที่เรียกว่าอาทีนวะของมันแล้วก็มองไปแต่ข้างหน้าแต่หนทางออกคือความว่างจากราคะอย่างนี้อยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแล้วมันจะเกิดได้อย่างไรแต่เดี๋ยวนี้เราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ทุกครั้งหายใจเข้าออกเพราะเราบังคับจิตของเราไม่ได้เราจึงฝึกเบื้องต้นไปกว่านั้นคือบังคับจิตให้ได้ก่อนบังคับจิตให้กำหนดลมหายใจทุกครั้งเข้าที่เข้าออกนี่อย่างนี้มันบังคับจิตให้สามารถทำอะไรได้ตามที่เราต้องการทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก่อนที่พอทำได้อย่างนี้แล้วจึงเอาไอ้สิ่งที่เรียกว่าราคะหรือโทษของราคะนะเข้ามาแทนลมหายใจดูราคะหรือดูโทษของราคะอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถกำหนดจิตที่อะไรลงไปได้
ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกแล้วมันจึงมีบุพภาคเบื้องต้นคือการหัดกำหนดลมหายใจเข้าออกนี่ซะก่อนให้ได้ทุกครั้งที่มันหายใจเข้าออกเมื่อจิตมีอำนาจขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องนิดเดียวว่าเอาราคะหรือโทษของราคะมาดูอยู่พิจารณาอยู่เห็นอยู่ experience ลงไปจริงๆในโทษของมันอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนั่นเหมือนกับใส่ยาฆ่าแมลงลงไปที่ตัวแมลงที่เรียกว่าที่เนื้อที่ตัวหรือถูกปาถูกตัวเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันที่นี่สำหรับขันธมารเป็นความชราความไม่ได้ตามต้องการในเกี่ยวกับเรื่องสังขารนี่ก็เอามาดูจนไม่เกิดปัญหาร้อนใจกระวนกระวายอะไรดูความที่สังขารจะต้องเป็นไปตามธรรมดาอย่างนั้นแล้วก็เป็นของหน้าหัวเราะไปเลยนี่ก็คือฆ่ามารตัวนี้ได้เหมือนกับใส่ยาแมลงลงไปที่ตัวแมลงเหมือนกันไอ้ขันนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปเมื่อมันเจ็บไข้ขึ้นมากลายเป็นของหน้าหัวเราะเมื่อมันจะตายลงไปก็กลายเป็นของหน้าหัวเราะถ้าตายแล้วก็รู้สึกอะไรไม่ได้ก็เลิกกันในความเจ็บไข้หรือความตายมันก็กลายเป็นของหน้าหัวเราะมันเป็นผลของการที่ฆ่ามารชื่อขันธมารชื่อมัจจุมารได้เดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ก่อนเจ็บไข้หรือก่อนตายก็มียาป้องกันมารนี้หรือมันกำลังเจ็บไข้หรือกำลังจะตายก็มียาฆ่ามารอันนี้คือฆ่าความรู้สึกที่มันเป็นความกระวนกระวายนั้นเกิดได้ถ้าความเจ็บไข้ของขันหรือความตายของขันก็ไม่มีปัญหาทีนี้ก็มาถึงเทวปุตตมารเราทำความรู้สึกเกี่ยวความเจ็บไข้ความตายทุกครั้งหายใจเข้าออกอย่างไร แล้วก็ทำความรู้สึกที่ป้องกันความเบียดเบียนของสังคมอันธพาลอย่างนั้นแรกๆว่าสังคมอันธพาลมันยิงซ้อนยิงอะไรมาที่เรานี่เราอย่าไปรับมันคือไม่ไปรับการกลั่นแกล้งของบุคคลใดการยั่วยวนของบุคคลใดการประเล่าประโลมหลอกลวงของบุคคลใดทั้งโดยรู้สึกตัวหรือโดยไม่รู้สึกตัวคำว่าอันธพาลนะมันหมายถึงว่าไม่อยู่สุขกลั่นแกล้งคนอื่นมันจึงจะเรียกว่าอันธพาลถ้ามันอยู่แต่ตามลำพังมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทีนี้สันดานอันธพาลแล้วมันก็ต้องกลั่นแกล้งถ้าพระเนรองค์ไหนเกิดกลั่นแกล้งผู้องค์อื่นขึ้นมาก็เป็นอันธพาลขึ้นมาทันทีทั้งที่เป็นพระเป็นเนรมันระวังอย่าให้มีอาการอย่างนี้มันจะกลายเป็นเทวปุตตมารไปไม่รู้สึกตัวมีพระเนรที่รักสวยรักงามรักเล่นรักหัวอะไรมากเกินไปนั่นเมื่อไม่ได้อย่างใจก็จะกลั่นแกล้งผู้อื่นนะระวังให้ดี
มันจะกลายเป็นอันธพาลเป็นเทวปุตตมารอะไรขึ้นมาวิธีการที่จะต่อต้านกับมารที่นี่ก็คือหัวเราะเยาะเหมือนกันจะเมตตากรุณาสงสารมันบ้างก็ได้แต่การที่ไม่ยอมรับเอาเข้ามาเป็นเรื่องกระวนกระวายใจกลายเป็นเรื่องหน้าหัวเราะหรือหน้าสงสารไปมันก็เหมือนกันนะก็ใส่ยาฆ่าแมลงลงไปที่ตัวแมลงคือมารชนิดนี้ตัวปัญหาที่เกิดมาจากสังคมอันธพาลแล้วก็อย่ารับมันทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจตาเห็นรูปสักว่าเห็นหูได้ยินสักว่าได้ยินจมูกได้กลิ่นสักว่าได้ดมแล้วก็อย่าปรุงเป็นตัวกูตัวสูอะไรขึ้นมามันจะขัดกันมันก็เลยหมดปัญหาไปได้เรื่องเทวปุตตมารที่สำหรับอภิสังขารมารคือกรรมนั่นคงจะมีเรื่องมากมีเรื่องที่ต้องพูดมากแต่เอาสั้นๆว่าเมื่อปฏิบัติธรรมะไม่อานาปานสติถึงขั้นที่เห็นอนิจจานุปัสสีเห็นทุกข์เห็นอนัตตาอยู่เป็นประจำแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำให้กระวนกระวายใจเกี่ยวกับผลกรรมได้เหมือนกันเพราะมันเห็นเป็นสักว่ากรรมเป็นของปรุงแต่งกรรมเนี่ยเป็นสังขารเป็นของปรุงแต่งไปเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่องของการปรุงแต่งอย่ารับมาเป็นเราเป็นของเรามันก็ขจัดกรรมออกไปได้ถ้าอธิบายกันละเอียดก็ต้องไปอธิบายอานาปานสติหมวดที่สี่อนิจจานุปัสสีเป็นต้นไปถึงปฏินิสสคานุปัสสีเป็นที่สุดนั่นคือไอ้เรื่องฆ่ามารประเภทอภิสังขารคือกรรมทีนี้เอาเป็นว่าเรามีหิริมีโอตตัปปะดีอยู่มีความละอายบาปความกลัวบาปดีอยู่แล้วก็ไม่ทำกรรมที่ชั่วก็เป็นการป้องกันกรรมดีอยู่แล้วในขั้นต้นในขั้นเด็กอมมือไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีเพื่อเอากรรมดีไปปะทะความชั่วในขั้นที่โตเป็นผู้ใหญ่ก็ทำกรรมที่เหนือดีเหนือชั่วคืออริยมรรคองค์8ขจัดออกไปเสียทั้งกรรมดีและกรรมชั่วอันนี้อภิสังขารมารก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่มันก็เลิกความเป็นมารไปถ้าที่ผมพูดมานี่คุณพอมองเห็นหรือยังว่าระบบอานาปานสติระบบเดียวสามารถกำจัดมารในแง่ต่างๆทุกแง่ทุกมุมคือทั้ง5มารนะที่ว่าเราปรับปรุงหรือขยับขยายให้มันถูกฝาถูกตัวทำอานาปานสติลักษณะที่ถูกฝาถูกตัวกับเรื่องของมารใดมารหนึ่งที่มารบกวนมากหรือก่อนกำลังกระวนกระวายอยู่ด้วยมารชนิดไหน
ใช้อานาปานสติที่ถูกฝาถูกตัวสำหรับฆ่ามารชนิดนั้นเราจะต้องศึกษาอานาปานสติให้แตกฉานเราจะได้ใช้เป็นเครื่องมือนี่ถ้าว่ามันยังทำไม่ได้ไม่แตกฉานก็ใช้เท่าที่มันมีอยู่ก็ยังจะพอทำไปได้หรือไม่น้อยเกินไปมีสติในสิ่งนั้นรู้สึกสิ่งนั้นดีคือมีธรรมวิจยะแล้วก็มีความภาคเพียรที่จะขจัดหรือจะแก้ปัญหานั้นก็พอใจอยู่เสมอในการที่ได้ทำอย่างนี้เพราะการที่ได้ทำอย่างนี้มันถูกต้องที่สุดในการจะเกิดมาเป็นมนุษย์คือพบพระพุทธศาสนามีปีติพอใจในการที่ได้ทำอย่างนี้จนกว่ามันจะสามารถทำได้เป็นร่องเป็นรอยเข้ารูปเข้ารอยสามารถทำได้เหมือนว่าเล่นเมื่อเราหัดขี่จักรยานเนี่ยมันก็ต้องล้มลุกคลานจนกว่ามันจะเข้ารูปเข้ารอยหรือขี่ได้มันต้องพอใจที่จะรับเอาหรือเผชิญกันกับความล้มลุกคลุกคลานในระยะแรกๆต้องพอใจในความลำบากนั่นที่ได้ประสบกันเข้าความลำบากนี่ต้องพอใจว่าได้ทำสิ่งที่ควรจะทำที่ดีที่สุดที่จะต้องทำถ้าไม่งั้นมันจะเปิดหนีมันจะทิ้งไปเสียจะเปิดหนีไปเสียแล้วก็มันทำไปจนมันเข้ารูปทีนี้มันก็แน่นอนที่จะไปอย่างถูกต้องข้างหน้าแล้วก็ระดมสมาธิคือแรงจิตแรงใจลงไปในความเข้ารูปเข้ารอยนั้นก็ปล่อยนั่นแหละรอได้คอยได้ทนได้รอได้คอยได้จนกว่ามันจะมีผลถึงที่สุดคืออุเบกขามันจะกี่เดือนหรือกี่ปีหรือกี่ชาติก็ตามมันต้องทนทำไปได้อย่างสม่ำเสมอเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ลงไปเราก็ต้องรอได้คอยได้กว่ามันจะออกดอกออกลูกถ้าเรารอไม่ได้เราก็บ้าตายเองปวดหัวหรือเป็นบ้าตายเองนี่เรามีอุเบกขาคือว่าจับทุกสิ่งทุกอย่างถูกวิธีแล้วก็รอได้คอยได้เฉยๆอยู่นี่เป็นอุบายอย่างนี้จะฆ่ามารชนิดไหนต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดรอไม่ได้คอยไม่ได้แล้วก็มันก็ล่มละลายหมดนี่คืออุปสรรคอันหนึ่งที่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะไม่อดทนพอไม่มีความอดทนพอเปลี่ยนเรื่องที่เรียนเปลี่ยนเรื่องที่ทำเปลี่ยนเรื่องที่อะไรเรื่อยเปลี่ยนแนวของชีวิตบ้าๆบอๆอะไรเขาเรื่อยไม่มีอะไรที่น่านอนลงไปมันกลายเป็นมารตัวเองเรียกว่าชีวิตเนี่ยมันกลายเป็นมารตัวเองแล้วมันจะมีความยุ่งยากลำบากกัน สรุปความได้ว่าไอ้มารชนิดไหนก็ตามเรียกชื่ออย่างไรก็ตามมันคือความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนา ตั้งรูปก่อรูปอะไรขึ้นมาได้เพราะมีอวิชชามีอวิชชาอย่างเดียว
ก็พอที่รับเอามารเข้ามาได้ทุกชนิดทุกสาขาทุกแขนงทำลายวิชาจะได้อย่างเดียวมันก็ฆ่ามารหมดทุกแขนงกันทุกอย่างในทางธรรมมันก็คือแสงสว่างเพื่อจะกำจัดเสียซึ่งอวิชชาถูกฟ้าถูกตัวก็คือเอาแสงสว่างกำจัดความมืดโดยตรงเอาโพธิมากำจัดกิเลสโดยตรงอย่างถูกฟ้าถูกตัวก็เรียกว่าปราบมารฆ่ามารที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกของท่านตามภาษาธรรมแท้ๆว่าอันโตทุกขัสสะกิริยาอันโตทุกขัสสะกิริยาการกระทำถึงที่สุดแห่งทุกข์การกระทำซึ่งที่สุดขึ้นแห่งความทุกข์นี่คือการฆ่ามารการประยุกต์ธรรมประยุกต์คือเอาธรรมะเป็นยาฆ่ามารใส่ลงไปในมารให้มันตายหมดอย่างที่เรียกว่าถูกฟ้าถูกตัวมารอยู่ที่ไหนใส่เข้าไปที่นั่นถ้ามารมันอยู่ที่กายวาจาใจก็ใส่เข้าไปที่กายวาจาใจก็เลยมีผลดีไม่มีความงมงายอย่างที่เรียกว่าเป็นเรื่องนิยายลมๆแรงๆไปหมดพระก็เป็นเรื่องนิยายเป็นพระพุทธเจ้าในนิยายไอ้มารก็เป็นมารในนิยายมันก็กลายเป็นเรื่องนิยายไปหมดไม่มีอะไรที่เป็นความจริงแล้วก็สมน้ำหน้าของคนโง่ที่ทำอะไรก็กลายเป็นเรื่องนิยายไปหมดไม่มีธรรมประยุกต์มีแต่ความเสมอเพ้อฝันท่านพูดก็จำไอ้คำว่าธรรมประยุกต์นี่ไว้ดีๆผมก็ไม่เคยชอบคำนี้ภาษาใหม่ๆของคนบ้าในทางภาษามากกว่าแต่ไม่รู้จะใช้คำอะไรก็ปล่อยใช้คำว่าประยุกต์อะไรไปกับเขาแต่เมื่อใช้กันจนวันที่เข้าใจกันแล้วมันก็ได้ต่อไปก็เป็นภาษาธรรมดาพอเอาธรรมะเนี่ยแอพพลายเข้าไปที่มารเมื่อมารมันก็จะตายหมดเอาธรรมะส่วนที่พึงปรารถนาเนี่ยแอพพลายเข้าไปที่ธรรมะส่วนที่ไม่พึงปรารถนามันก็กลายเป็นธรรมะที่เป็นผลคือนิพพานคือความดับทุกข์อะไรก็ไม่พ้นไปจากคำว่าธรรมะที่จะจัดการกับธรรมะมันถูกต้องมาเป็นธรรมะประยุกต์เวลาเราก็หมด